สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้พี่ติ๋มจะมาทำหมูแดงนะคะซึ่งส่วนผสมเราทำตามมีตามเกิดซึ่งมันหาไม่ค่อยจะได้ก็มีกระเทียมแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยตำก่อนนะคะเราไม่มีรากผักชีนะคะน้องๆพี่ติ๋มก็เลยใช้ต้นผักชีตำเข้าไปด้วยอย่างว่าล่ะค่ะอยู่ที่นี่ไม่มีของให้ส่วนผสมหมดทุกอย่างก็เลยใช้เท่าที่มีนะคะน้องๆใส่น้ำปลาค่ะน้ำปลานี่ก็5 เหรียญกว่านะคะเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้คือ oyster sauce ขอน้ำตาลแล้วก็สีแดงนะคะน้องๆค่ะสาเหตุที่ทำข้าวที่ทำหมูแดงเนี่ยเพราะว่าเสร็จแล้วค่ะวิธีทำหมักหมูแดงเรียบร้อยเป็นไงคะน้องๆนี่แหละค่ะวิธีหมักหมูแดงของพี่ติ๋มเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะกับข้าวพี่ติ๋มทำไม่เราไม่ใส่ผงชูรสเลยนะคะน้องๆค่ะแต่บอกว่าออกมาอร่อยมากค่ะ